ครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูโครงสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมครับซึ่งมีการออกแบบไว้เป็นโครงสร้างเหล็ก2ชั้นนะครับตัวบ้านมี2ชั้นแล้วก็มีตัวโรงจอดรถด้วยนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างบ้านเนี่ยก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับตรงจุดนี้ครับแล้วก็ลึกลงไปก็คือ9.5เมตรนะครับส่วนโรงจอดรถก็คือมีขนาดความกว้างอยู่ที่6เมตรแล้วก็ลึกลงไปอยู่ที่7.5เมตรนะครับก็จะออกเป็นทรงลักษณะนี้ครับตัวเสานะครับตัวเสาทั้งหมดที่ใช้ในตัวบ้านเนี่ยมีทั้งหมด19 20 21ต้นครับบวกกับห้องน้ำแล้วก็มีโรงจอดรถอีก4ต้นก็จะเป็นทั้งหมด25ต้นครับซึ่งตัวเสาทั้งหมดผมก็จะใช้เหล็กดำขนาดอยู่ที่5คูณ5นิ้วหนา 2.5 มิลลิเมตรทั้งหมดนะครับก็ตั้งขึ้นตรงนี้นะครับความสูงตรงชั้นล่างเนี่ยก็คือ3เมตรส่วนชั้นบนก็คือ 1.5 เมตรนะครับถ้านับชั้นบนยาวไปจนถึงตัวอกไก่ข้างบนก็จะอยู่ที่4เมตรนะครับอันนี้ก็มาดูรอบนอกครับซึ่งผมก็ได้มีการสานโครงเข้าไว้ทั้งหมดแล้วซึ่งผมก็จะใช้เหล็กเนี่ยครับเหล็ก3คูณนิ้วครึ่งนะครับหนา1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะมีการถักแล้วก็จะมีทำเป็นวงกบหน้าต่างช่องแสงไว้ทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านข้างก่อนนะครับก็จะออกเป็นทรงลักษณะนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวฐานตรงนี้นะครับผมก็ยกขึ้นอยู่ที่ 0.8 เมตรนะครับก็ให้สูงนิดนึงนะครับตัวบ้านทรงสไตล์นอร์ดิกนะครับก็จะเป็นลักษณะของ2ชั้นแล้วชั้น2เนี่ยจะไม่สูงมากจะเรียกว่าเป็นห้องใต้หลังคาจะมากกว่านะครับซึ่งผมก็ถอดแบบมารุ่นเลยของบ้านทรงสไตล์นอร์ดิกนะครับก็จะออกเป็นทรงลักษณะนี้นะครับก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าปั้นลมด้านหลังนะครับโอเคแล้วก็ในเรื่องของจุดที่เป็นโรงจอดรถตรงจุดบริเวณนี้ครับผมก็จะทำเป็นห้องน้ำขนาด 1.5 คูณ 2.5 เมตรนะครับก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของโรงจอดรถนะครับก็จะมีลักษณะของเป็นคล้ายๆโมเดิร์นนะครับออกมาตรงนี้นะครับตั้งเสาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2.9 เมตรประมาณนี้นะครับโดยรอบนะครับก็จะเป็นตรงจุดลงจอดรถเนี่ยผมก็จะมีการเชื่อมเหล็ก3คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็กั้นไว้นะครับเพื่อเป็นราวกันตกตรงจุดนี้ด้วยนะครับแล้วเรามาดูรอบๆครับแล้วก็จะขึ้นไปชั้นบนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของตัวโครงสร้างเหล็กทีหนึ่งนะครับก็จะขึ้นมาตรงจุดนี้ครับเดี๋ยวขอเริ่มที่ตัวโรงจอดรถก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของตัวเหล็กเนี่ยครับเขาเรียกว่าเหล็กจันทันนะครับผมก็จะพาดมาในลักษณะนี้มาอยู่บนตัวเหล็กอาเสนะครับตัวเหล็กอาเสตรงนี้ก็จะอยู่บนตัวเหล็กเสาอีกทีหนึ่งซึ่งตัวเหล็กอาเสตรงนี้ผมจะใช้เหล็ก4คูณ4นิ้วหนา 2.3 มิลลิเมตรนะครับตรงนี้เพราะว่าผมใช้เหล็กใหญ่เลยเพราะว่าผมมองว่าความกว้างตรงนี้มัน6เมตรเราไม่มีเสากลางกลัวจะรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยใช้เหล็กใหญ่นะครับแล้วก็จะมีเหล็กจันทันตัวนี้วางพาดมานะครับซึ่งเหล็กจันทันเนี่ยผมก็ใช้เหล็ก4คูณ2นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับวางพาดที่ระยะความห่างอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับแล้วก็ตัวบนก็จะเป็นเหล็กแปรนะครับเหล็กแปรก็จะวางบนเหล็กจันทันอีกทีหนึ่งผมก็ใช้เหล็ก2คูณ1นิ้วนะ 1.2 มิลลิเมตรนะครับลืมอธิบายไปว่าในส่วนของโครงสร้างเหล็กทั้งหมดเนี่ยผมใช้เหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดนะครับก็คือจะป้องกันในเรื่องของสนิมยกเว้นเพียงเหล็กเสาทั้งหมดที่ผมใช้เป็นเหล็กดำนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันไม่มีเป็นเหล็กกาวาไนท์ครับเหล็กเสาก็เลยจำเป็นต้องใช้เหล็กดำนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัวโรงจอดรถนะครับเมื่อกี้ตัวแปรนะครับตัวแปรที่อธิบายผมลืมอธิบายไปตรงนี้ครับระยะของแปรตรงนี้ผมก็จะวางอยู่ที่ระยะ0.8 เมตรนะครับเพื่อที่จะรับกับตัวหลังคาเมทัลชีทนะครับทีนี้เราก็จะขึ้นมาที่ตัวบ้านนะครับนี่ครับก็จะขึ้นมาตรงจุดนี้ครับจะเป็นทางเข้านะครับซึ่งก็จะเป็นจุดของระเบียงด้านหน้านะครับผมก็กำหนดให้มีขนาดอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับจุดนี้จะเป็นจุดของปั้นลมด้านหน้านะครับก็จะเดินขึ้นมาจะขั้นหนึ่งนะครับ
ดันไข่หนึ่งแล้วก็จะมีผมก็ออกแบบให้มีตัวม้านั่งด้วยจุดหนึ่งนะครับ ขนาดอยู่ที่ความกว้างตรงนี้อยู่ที่3 เมตรนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็นจุดของห้องน้ำนะครับที่อธิบายไปตอนแรกนะครับ แล้วก็มีตัวโครงเข้าที่มีการเชื่อมไว้บางส่วนนะครับเข้ามาตรงนี้ก็จะเข้ามาตรงข้างหน้าครับตรงนี้ก็จะออกแบบให้ประตูมีขนาดอยู่ที่2 เมตรนะครับก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับชั้นล่างนะครับก็จะมี1ห้องนอนนะครับซึ่งผมออกแบบไว้มีขนาดความกว้างอยู่ที่3 เมตรลึกลงไป 3.5 เมตรก็อยู่ตรงจุดนี้ครับก็จะมีสารโครงเข้าไว้แล้วซึ่งตัวโครงเข้าเนี่ยก็จะใช้เหล็ก3 คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรทั้งหมดนะครับตัวโครงเข้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำจะออกเป็นทรงลักษณะนี้ครับในส่วนของชั้น2ครับชั้น2ขึ้นบันไดตรงนี้ครับจะขึ้นบันไดตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวถอยมาดูบันไดนิดนึงนะครับในส่วนของตัวบันไดเนี่ยครับผมก็จะออกแบบลักษณะนี้ครับก็คือให้มันมีความกว้างอยู่ที่1 เมตรนะครับเพราะว่าผมมองว่าบ้านก็ไม่ได้กว้างมากนะครับก็เลยออกแบบให้มีแค่1 เมตรพอที่จะเดินได้นะครับตัวเสาที่รองรับตัวบันไดเนี่ยก็จะผมก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 4 นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับก็ตั้งขึ้นไปนะครับตัวโครงของบันไดตรงนี้นะครับผมก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.5 มิลลิเมตรนะครับก็จะมี2 จุดนะครับ2 ฝั่งนะครับก็จะขึ้นไปแล้วก็วางบนตัวเสาของบันไดตรงนี้นะครับสำหรับตัวบันไดก็ผมก็จะออกแบบมีทั้งหมด11 ขั้นนะครับแล้วก็2 ชานพักอันนี้เป็นชานพักที่1นะครับอันนี้ก็จะมีขั้นบันได1 ขั้นแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะมีทั้งหมด7 ขั้นแล้วก็ชั้นบนก็จะมีอีก3 ขั้นนะครับก็จะเป็นออกแบบลักษณะนั้นนะครับเดินขึ้นมาอย่างนี้ครับในส่วนของตัวบันไดนะครับตัวลูกตั้งนะครับลูกตั้งกับลูกนอนเนี่ยผมก็ใช้เหล็ก2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรทั้งหมดนะครับก็จะสานมาเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าลูกตั้งนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวลูกนอนนะครับลูกนอนก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับมาทางนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชานพักนะครับก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะตรงนี้นะครับก็เดินขึ้นมานะครับก็จะเดินขึ้นมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ตัวราวนะครับตัวราวบันไดก็จะใช้เหล็ก3 คูณ นิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะมาชานพักที่2แล้วก็จะมาขึ้นที่ตรงชั้น2นะครับตรงนี้ทีนี้ในส่วนของตัวโครงสร้างชั้นบนนะครับถ้าเราดูตรงนี้ครับตัวที่เป็นเหล็กขื่อตรงนี้ครับขื่อมาด้านนี้นะครับที่รัดคอเสาทั้งหมดนะครับผมก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 4 นิ้วหนาอยู่ที่ 2.3 มิลลิเมตรนะครับระหว่างเสาหัวเสาแต่ละจุดเลยครับพวกนี้ครับมาอย่างนี้แล้วก็ในส่วนของตัวอาเสนะครับเขาเรียกว่าอาเสที่รัดคอเสาด้านนอกตัวนี้ครับก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 4 นิ้วหนาที่ 2.3 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคานถักนะครับที่ถักซอยยึดตัวเหล็กขื่อแล้วก็เหล็กอาเสแต่ละจุดผมก็ใช้เหล็ก4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.5 มิลลิเมตรนะครับเพราะว่าเป็นเหล็กพื้นผมก็เลยต้องใช้ความหนาที่หนานิดนึงนะครับก็จะมีการวางไว้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสาเนี่ยครับเสาที่มีการตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะกั้นในส่วนของแต่ละห้องนะครับซึ่งผมออกแบบให้มีชั้นบนเนี่ยมี3 ห้องนอนแล้วก็1 ห้องน้ำครับผมก็จะใช้เสาขนาด4 คูณ 4 นิ้วหนาอยู่ที่2.3 มิลลิเมตรนะครับก็ตั้งขึ้นไปลักษณะนี้ในส่วนของตัวหลังคานะครับตัวหลังคาเนี่ยนะครับถ้าเราดูตรงนี้ครับก็มีการพ่นสีบางส่วนตัวนี้ครับเขาเรียกว่าอกไก่ที่อยู่บนสุดตรงนี้ครับที่ไว้สำหรับยึดตัวเหล็กจันทันตรงนี้ครับผมก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 4 นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางพาดยาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไอตัวนี้ครับตัวเหล็กจันทันที่พาดลงมาหาตัวเหล็กอาเสด้านบนนะครับนะครับก็เป็นนิดนึงครับ
เนี่ยครับเหล็กจันทันเนี่ยครับเหล็กจันทันที่พาดมาอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับเนี่ยมาตรงเหล็กกระเสด้านบนตรงนี้ครับก็จะใช้ตัวเหล็กอยู่ที่4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรครับก็จะพาดลงมานะครับตั้งแต่อกไก่มาหาตัวเหล็กอาเสบนตรงนี้ครับซึ่งผมก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 4 นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับก็จะยึดคอเสาบนนะครับตัวเหล็กอาเสมันจะมี2จุดที่ผมอธิบายไปคือตัวล่างนะครับตัวล่างก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 4 นิ้วนะ 2.3 เนี่ยครับ 2.3 มิลลิเมตรเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆว่าเป็นขื่อของชั้น2นะครับก็ต้องใช้เหล็กหนาแต่ว่าถ้าเป็นอาเสด้านบนก็จะใช้เหล็กที่บางมานิดนึงก็คือใช้เหล็ก4 คูณ 4 นิ้วนะ 2.0 มิลลิเมตรนะครับโอเคก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้นะครับทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแปรนะครับตัวแปรเดี๋ยวขอย้อนกลับมานิดนะครับเมื่อกี้จันทันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับใช้เหล็ก4 คูณ 2 นิ้วนะครับหนา 1.2 มิลลิเมตรทีนี้ก็จะเป็นตัวแปรครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแปรนะครับก็ผมก็จะใช้เหล็ก2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางพาดไปลักษณะนี้เพื่อยึดกับตัวแผ่นเมทัลชีทนะครับในส่วนของโครงสร้างหลังคาชั้น2ตัวเหล็กจันทันผมก็ใช้ระยะห่างอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับแต่เหล็กแปรผมให้ใช้ระยะห่างอยู่ที่ 0.8 เมตรนะครับก็จะเป็นออกเป็นทรงลักษณะนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นเสาสูงขึ้นไป4 เมตรที่ผมอธิบายตอนแรกนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงข้าวนะครับก็จะมีการสานไว้เพื่อสำหรับปิดตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับผมก็ใช้เหล็ก3 คูณ นิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะออกเป็นตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของโครงสร้างเหล็กนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะอธิบายได้ครบถ้วนกว่าคลิปก่อนที่ผมอธิบายในคลิปสั้นนะครับซึ่งมันจะสั้นไปมันจะไม่ถี่ถ้วนเท่าไหร่นะครับตรงช่องนี้ก็จะเป็นช่องกระจกที่ผมจะต้องเว้นไว้เพื่อที่จะใส่กระจกหนาที่5 มิลลิเมตรลงไปเอาไว้นะครับก็จะออกเป็นทรงลักษณะนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครงนะครับก็จะมีโครงบางตัวที่มีการเชื่อมเพื่อที่จะยึดกับตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ไลเซียนผมก็จะมีเหล็ก2 คูณ นิ้วครึ่งนะครับ2 คูณเหล็ก2 คูณ 1หนา 1.2 มิลลิเมตรครับก็จะมาทำการเชื่อมปิดไว้อย่างนี้เหมือนกันเพื่อรับนะครับก็ในส่วนของโครงสร้างเหล็กนะครับก็จะออกเป็นทรงลักษณะนี้นะครับซึ่งผมก็มีการออกแบบด้วยตัวเองนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมากน้อยขนาดไหนแต่ในความคิดผมที่ผมมาคำนวณหรือว่าเช็คทีหลังผมก็มองว่าก็ใช้เหล็กใหญ่พอสมควรอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการออกแบบโครงสร้างเหล็กของบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ